ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาแกะ QNAP เพื่ออัปเกรดแรมนะครับวันนี้จะเป็น QNAP รุ่น TS 253นะครับ253 Pro นะครับตัวนี้ใช้งานมาพอสมควรครับเจ็ดฝุ่นออกนิดนึงวิธีแกะก็นะครับหันด้านหลังนะครับ ก็แกะน็อตนะครับตัวนี้1ตัววางไว้นะครับตัวนี้2ตัวตัวนี้อีก1ตัวเป็น3ตัวนะครับแล้วก็ทำการสไลด์ฝาถอยหลังนะครับสไลด์นะครับแกะยากนิดหนึ่งโอเคอันนี้สไลด์ฝามาแล้วนะครับเป็นสติกเกอร์ 3M สไลด์ฝามาแล้วเราสังเกตตรงนี้ด้วยนะครับบางทีมันบี้ลงไปทีนี้เวลาเราใส่กลับมันใส่ยากนะครับเราง้างออกเผื่อไว้นะครับทีนี้มีสล็อตแรม2สล็อตนะครับแต่ละรุ่นของ QNAP นะครับก็ดูสเปคนะครับว่ารองรับแรมตัวไหนบ้างตัวนี้รองรับแรมโน้ตบุ๊กนะครับตัวนี้ของเดิมติดเครื่องมา2 กิกนะครับเป็น DDR3L นะครับทีนี้เราก็เปลี่ยนนะครับตอนนี้เราดูบัตรตรงนี้เรียบร้อยนะครับว่าสเปคเครื่องรองรับไหมนะครับก็ผมก็เปลี่ยนตัว4 กิกใส่ลงไปนะครับเวลาใส่แนะนำนะครับให้ใส่แรมขนาดเท่ากันนะครับทั้ง2อันนะครับเราไม่ใส่2 กิกกับ4 กิกลงไป2สล็อตนะครับตามสเปคเขาแนะนำมาว่าให้ใส่เหมือนกันเราก็ฟังไว้แล้วกันนะครับว่าใส่เหมือนกันทีนี้จะเป็นตัว4 กิกเราก็ใส่ไปได้เลยครับใส่ง่ายครับเหมือนใส่แรมโน้ตบุ๊กทั่วไปนะครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วครับนี้เครื่องเราก็เนื่องจากใช้งานมาเยอะนะครับเราก็มีเศษฝุ่นแล้วก็ปัดพอสมควรนะครับจริงๆใช้โบลเวอร์ก็ได้นะครับก็ใครอยากแกะหรือทำความสะอาดพัดลมข้างในก็แกะหรือได้ตามใจชอบนะครับอันนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับขั้นตอนการอัปเกรดแรม QNAP นะครับส่วนพวกฮาร์ดดิสก์ตัวนี้อันนี้งานง่ายครับก็เราเปิดสลักดันขึ้นถ้าไม่ได้ล็อกกุญแจนะครับเราก็ดึงออกนี่ฮาร์ดดิสก์อันนี้ก็จะเป็นเลดนะครับก็เราก็เป่าฝุ่นทำความสะอาดให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบกับครับขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ